สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight กับรายการ Cat Fight IT ครับมาพบกับผมก๊อฟ Cat Fight ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งานการแปลงไฟล์ AAC นะครับเป็น MP3 ได้ง่ายๆครับต้องบอกว่ามีน้องสอบถามมาช่องทาง YouTube ครับว่าต้องการแปลงไฟล์ AAC นะครับและเป็น MP3 ทำยังไงครับพี่ก๊อฟบนคอมพิวเตอร์ทำได้ไหมนะครับต้องบอกว่าทำได้ครับผ่านแอปพลิเคชันที่ต้องบอกว่าใช้ฟรีใช้ง่ายด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการแปลงไฟล์ AAC เป็น MP3 ครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการแปลงไฟล์เสียงแบบ AAC นะครับเป็น MP3 ได้ง่ายครับผ่านโปรแกรมตัวนี้ครับชื่อว่า Format Factory นะครับอันนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับติดตั้งได้ง่ายเลยนะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็ให้กดดาวน์โหลดติดตั้งครับกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยใช้ได้ทั้ง Windows 10 และ Windows 11 นะครับอันนี้ก็กดเซฟนะครับอันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ง่ายกว่านะครับจริงๆมันมีเวอร์ชันที่เป็น Format Factory แบบตัวเต็มนะแต่ว่าอันนั้นเวลาจะโหลดติดตั้งอาจจะยุ่งยากที่น้องๆบ่นมานะครับพี่ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาดีกว่านะครับง่ายกว่านะครับเมื่อดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กด Open ครับกดเปิดนะครับคราวนี้นะครับวิธีการแปลงไฟล์เสียงนะครับง่ายๆครับก็คือกดมาที่ Audio to Audio ครับตรงนี้นะ Audio to Audio นะครับตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับจากนั้นก็ไปเลือกไฟล์เสียงนะครับนี่ฮะพี่ก๊อฟมีไฟล์ sample มาแล้ว AAC เห็นไหมเนี่ยครับกดเข้าไปเลยครับแล้วกด Open ปึ๊บนะครับคราวนี้เราก็มาเลือกเลยครับว่าต้องการเป็นไฟล์เสียงแบบไหนนะครับก็เลือกเป็น MP3 นะครับคุณภาพ Channel เป็นยังไงนะครับเลือกไปแล้วแต่น้องเลยนะครับเรื่องของตัวsimple rate นะครับเรื่องของ bit rate นะครับแล้วแต่เธอเลยนะครับต้องการประมาณไหนจัดไปนะครับข้อสุดท้ายก็คือให้เก็บซอสไว้ที่ไหนอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต้องการให้ไปเก็บที่โฟลเดอร์ไหนนะครับก็กดที่ author นะครับคราวนี้เราไปเก็บไว้ที่ music ละกันนะครับกดไปที่ music แล้วก็ select นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคครับจากนั้นนะครับก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับแตะเข้าไปนะครับแล้วกด start ครับกด start ได้เลยนะครับง่ายๆเรียบง่ายแบบนี้เลยครับแล้วกดไปที่โฟลเดอร์ครับปึ๊บก็กดไปที่ดูไฟล์นะครับนี่นะครับอันใหม่นะครับคลิกขวาดูได้เลยครับ property นี่นะครับเป็นไฟล์ MP3 แล้วเรียบร้อยครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับวิธีการแปลงไฟล์เสียง AAC นะครับเป็น MP3 ได้ง่ายบนคอมพิวเตอร์นะครับพอดีมีน้องสอบถามมาช่องทาง YouTube แล้วเกิดมีใครคนไหนต้องการแปลงไฟล์เสียงแบบน้องคนนั้นนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยครับอยากให้กำลังใจเราครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ